ครับสวัสดีครับครับในช่วงเย็นวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2565นะครับครับช่วงเย็นวันนี้ครับแต่ฝนได้เทลงมานะครับตอนแรกว่าสิบแห้งพี่น้องครับ6 โมงครับตอนนี้ช่วง6 โมงนะครับ10 นาทีพี่น้องครับน้ำในปากซอยนะครับเต็มเลยนะครับซอยนี้เทน้ำเต็มไหลเต็มถนนเลยนะครับนี่พี่น้องตกทีลงมานะครับวานฝ่าหัวบนระดับพี่น้องจะปากซอยไปพี่น้องคนมาคนกับปากซอยคนกับจั่วไปถึงถ่ายซอยเลยนะครับน้ำเต็มเลยครับไปน้องตูกมันสูงกับแรงเลยล่ะ ครับ2 รอบเนี่ยนะครับในเดือนนี้นะครับที่ตกแห้งแบบนี้น้ำมากพี่น้องน้ำมาก ไหลเข้าบ้านเขาเล่นครับไหลเข้าบ้านเลยล่ะบ้านไหลซ้ำครับนี่ปัดในถ่ายซอยพี่น้องไหลเข้าบ้านแน่นอนเลย